ในระบบสุริยะของเรามีดาวเคราะห์ทั้งหมด8ดวงแบ่งเป็นดาวเคราะห์ชั้นในได้แก่ดาวพุธดาวศุกร์โลกและดาวอังคารส่วนดาวเคราะห์ชั้นนอกประกอบด้วยดาวพฤหัสบดีดาวเสาร์ดาวยูเรนัสและดาวเนปจูนซึ่งดาวเคราะห์ชั้นนอกทั้งหมดนั้นมีลักษณะพิเศษคือมีวงแหวนล้อมรอบแต่มีเพียงดาวเสาร์ดวงเดียวที่มีวงแหวนขนาดใหญ่จนสามารถมองเห็นได้ชัดเจนผ่านกล้องโทรทัศน์ต่างจากวงแหวนของดาวพฤหัสยูเรนัสและเนปจูนที่แทบมองไม่เห็นในคลิปนี้อับดุลไฮทูบจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับดาวเสาร์ดาวเคราะห์ที่มีวงแหวนอันงดงามล้อมรอบก่อนที่วงแหวนนี้จะหายไปในเดือนมีนาคมปี 2568 1. การค้นพบวงแหวนดาวเสาร์เมื่อประมาณ400ปีก่อนในปี 1610 กาลิเลโอเป็นนักดาราศาสตร์คนแรกที่ส่องกล้องโทรทัศน์ขึ้นไปบนท้องฟ้าและสังเกตเห็นวงแหวนของดาวเสาร์ด้วยกล้องโทรทัศน์ที่เขาประดิษฐ์ขึ้นเองซึ่งยังมีคุณภาพไม่สูงนักทำให้เขาเห็นเพียงจุด2จุดที่อยู่ด้านตรงข้ามของดวงดาวจึงเข้าใจผิดคิดว่าเป็นดาวบริวารที่อยู่ติดกับดาวเสาร์ต่อมาในปี 1655 คริสเตียน ฮอยเกนส์นักดาราศาสตร์และนักประดิษฐ์ชาวดัตช์ได้พัฒนากล้องโทรทัศน์ที่มีคุณภาพสูงขึ้นและค้นพบว่าสิ่งที่กาลิเลโอเห็นนั้นแท้จริงแล้วคือวงแหวนของดาวเสาร์ที่มีลักษณะแบนและบาง 2. โครงสร้างและคุณสมบัติของดาวเสาร์ดาวเสาร์หรือ Saturn ได้รับชื่อมาจากเทพโครนัสในตำนานโรมันและเป็นที่มาของคำว่า Saturday ซึ่งแปลว่า Saturn's Day ดาวเสาร์เป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ2ของระบบสุริยะรองจากดาวพฤหัสบดีมีขนาดใหญ่กว่าโลก9เท่าและอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ประมาณ 1,400 ล้านกิโลเมตรใช้เวลาโคจรรอบดวงอาทิตย์29ปีและหมุนรอบตัวเองประมาณ11ชั่วโมงแกนของดาวเสาร์เอียง 26.73 องศาใกล้เคียงกับโลกที่เอียง 23.5 องศาจึงมีการเปลี่ยนแปลงฤดูกาลคล้ายกับโลกโดย1ปีของดาวเสาร์เทียบเท่ากับ30ปีของโลกทุก370วันดาวเสาร์จะโคจรมาใกล้โลกทำให้เรามองเห็นได้ชัดเจนและปัจจุบันดาวเสาร์มีดวงจันทร์บริวารมากที่สุดในระบบสุริยะถึง145ดวงมากกว่าดาวพฤหัสบดีที่มี92ดวงดาวเสาร์เป็นดาวเคราะห์แก๊สยักษ์ที่มีองค์ประกอบหลักเป็นไฮโดรเจนและฮีเลียมมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำใจกลางมีแก่นที่ประกอบไปด้วยเหล็กนิกเกิลและหินมีความหนาแน่นมากกว่าแก่นโลกถัดออกมาเป็นชั้นโลหะไฮโดรเจนซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดสนามแม่เหล็กเพราะไฮโดรเจนถูกบีบอัดจนมีคุณสมบัติคล้ายโลหะที่นำไฟฟ้าได้ชั้นถัดมาเป็นชั้นไฮโดรเจนฮีเลียมในสถานะของเหลวและยิ่งห่างจากแก่นจะมีส่วนผสมของแก๊สมากขึ้น 3. วงแหวนดาวเสาร์ราชาแห่งวงแหวนดาวเสาร์ได้ชื่อว่าเป็นราชาแห่งวงแหวนด้วยวงแหวนขนาดใหญ่อันงดงามที่สามารถมองเห็นผ่านกล้องโทรทัศน์ได้อย่างชัดเจนต่างจากวงแหวนของดาวพฤหัสยูเรนัสและเนปจูนที่แทบมองไม่เห็นวงแหวนของดาวเสาร์ประกอบไปด้วยน้ำแข็งและเศษหินขนาดตั้งแต่เม็ดทรายไปจนถึงก้อนใหญ่นับพันล้านชิ้นมีความกว้าง 80,000 กิโลเมตรแต่หนาเพียง10เมตรถึง1กิโลเมตรประกอบด้วยวงแหวนหลัก7วงโดยแต่ละวงมีวงแหวนเล็กและช่องว่างขั้นที่กว้างถึง 4,700 กิโลเมตรวงแหวนหลักถูกเรียกตามลำดับการค้นพบด้วยอักษร A B C D E F และ G โดยวง D อยู่ใกล้ดาวเสาร์ที่สุดตามด้วยวง C B A F G และ E ตามลำดับวงแหวนมีสีตั้งแต่ขาวเหลืองอ่อนไปจนถึงชมพูปนน้ำตาลและสามารถมองเห็นได้ชัดเจนเพราะส่วนใหญ่ประกอบไปด้วยน้ำแข็งที่สะท้อนแสงได้ดีต่างจากวงแหวนของดาวเคราะห์อื่นที่มีสัดส่วนของฝุ่นหินและสารประกอบคาร์บอนมากกว่านักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าวงแหวนอาจเกิดจากเศษฝุ่นหินจากดาวหางดาวเคราะห์น้อยการชนกันของอุกกาบาตหรือดวงจันทร์บริวารรวมถึงชิ้นส่วนที่หลงเหลือจากการก่อกำเนิดดาวเสาร์ 4. ปรากฏการณ์วงแหวนดาวเสาร์หายไปปรากฏการณ์วงแหวนดาวเสาร์ล่องหนเกิดขึ้นทุก 13.7 ถึง 15.7 ปีครั้งล่าสุดเกิดในปี 2552 และจะเกิดขึ้นอีกครั้งในปี 2568 ความไม่แน่นอนของระยะเวลาเกิดจากความซับซ้อนของวงโคจรดาวเสาร์โลกและแรงดึงดูดจากดาวเคราะห์อื่นวงแหวนไม่ได้สูญหายจริงแต่เกิดจากวงโคจรของดาวเสาร์ที่เอียงทำมุมกับโลกประมาณ4องศามุมเอียงนี้จะลดลงเรื่อยๆจนเป็นศูนย์ในวันที่ 23-24 มีนาคมปี 2568
ทำให้เรามองเห็นวงแหวนเป็นเส้นตรงบางๆหรือแทบจะมองไม่เห็นแต่ในช่วงนั้นดาวเสาร์จะอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากจนไม่สามารถสังเกตผ่านกล้องโทรทัศน์ทั่วไปได้ต้องรอถึง15 ตุลาคมปี 2581 จึงจะสังเกตปรากฏการณ์นี้ได้จากโลกจะเห็นดาวเสาร์เสมือนไร้วงแหวนประมาณ 6-8 เดือนตั้งแต่มีนาคมถึงตุลาคมหลังจากนั้นจะเริ่มเห็นวงแหวนอีกครั้งในช่วงสิ้นปี 2568 และชัดขึ้นเรื่อยๆจนถึงจุดชัดสุดคือในปี 2575 เมื่อดาวเสาร์เอียงทำมุมกับโลก 27 องศาซึ่งนอกจากจะเห็นวงแหวนชัดที่สุดแล้วยังสามารถมองเห็นบริเวณขั้วโลกของดาวเสาร์ได้อีกด้วย 5. ยานสำรวจดาวเสาร์มนุษย์ได้ส่งยานอวกาศไปสำรวจดาวเสาร์4 ลำเริ่มจากยาน Pioneer 11 ในปี 1973 ใช้เวลาเดินทาง 6 ปีซึ่งเป็นครั้งแรกที่มนุษย์ได้เห็นภาพดาวเสาร์และดวงจันทร์ไททันในระยะใกล้ต่อมายาน Voyager 1 ได้ค้นพบดวงจันทร์ใหม่หลายดวงศึกษารายละเอียดวงแหวนและพบว่าไททันมีชั้นบรรยากาศหนาปีถัดมายาน Voyager 2 ทำให้เราได้ศึกษาโครงสร้างวงแหวนละเอียดขึ้นพบคลื่นในวงแหวนและถ่ายภาพพายุบนดาวเสาร์ได้ยานแคสซินีเป็นยานลำสุดท้ายเดินทางถึงดาวเสาร์ในปี 2004 และโคจรอยู่ถึง 13 ปีค้นพบน้ำพุน้ำแข็งบนดวงจันทร์เอนเซลาดัสทะเลสารไฮโดรคาร์บอนบนไททันและศึกษาฤดูกาลบนดาวเสาร์ภารกิจสุดท้ายแกรนด์ไฟนอลคือการพุ่งเข้าชั้นบรรยากาศดาวเสาร์เพื่อป้องกันการชนกับดวงจันทร์ในวันที่ 15 กันยายน ปี 2017 แม้ในวินาทีสุดท้ายก่อนจะถูกเผาไหม้ยานยังส่งข้อมูลชั้นบรรยากาศชั้นบนของดาวเสาร์กลับมายังโลกดาวเสาร์นั้นเปรียบเสมือนอัญมณีแห่งระบบสุริยะด้วยความงดงามของวงแหวนอันตรการตาและบริวารดวงจันทร์มากมายที่โคจรรายล้อมแม้วันนี้เราจะเห็นวงแหวนของมันจางหายไปชั่วคราวแต่นี่เป็นเพียงการเตือนให้เราตระหนักถึงความมหัศจรรย์ของจักรวาลและยังมีความลับอีกมากมายบนดาวยักษ์แก๊สดวงนี้ที่รอการค้นพบจากมนุษยชาติในอนาคต